สวัสดีค่ะวันนี้มาติวคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่กับอาจารย์ยุดี And Ajahn Robert. Welcome to Eastland English. เวลาที่เราสอบคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็เหมือนกับการวัดดวงว่าคำที่เราอ่านมานั้นจะถูกทดสอบหรือเปล่าใครเจอคำศัพท์ที่เคยผ่านตาก็คิดว่าข้อสอบนั้นง่ายถ้าเราอ่านเยอะเจอคำศัพท์เยอะโอกาสในการตอบถูกก็สูงด้วยเช่นกันปากกาพร้อมกระดาษพร้อมเริ่มเลยค่ะDirections. Choose the best answer to complete the sentence. เลือกคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อเติมประโยคให้สมบูรณ์ Number 1 Blank love traveling to different places and challenging themselves. When they are in danger, they need to take risks and make immediate decisions in order to escape harm. A Presidents. B Language learners. C Adventurers. D Farmers. คนคนนั้นชอบการท่องเที่ยว love traveling ชอบทำอะไรที่ท้าทายความสามารถตัวเอง Challenging themselves. ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายก็ต้องเสี่ยง Take risks. เพื่อที่จะได้รอดพ้นจากสถานการณ์นั้นๆมาตัดตัวเลือกที่ไกลจากคำตอบมากที่สุดก่อนเลยนะคะ farmer จะเห็นรากศัพท์คือคำว่า farm หมายถึงสวนไร่นาเติม er เข้าไปก็กลายเป็นคนทำสวนทำนาซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่ไปเที่ยวเนื่องจากว่าผลผลิตอาจจะเสียหายก็ได้นะคะข้อต่อไป presidents หมายถึงประธานาธิบดีเขามีภารกิจที่สำคัญเขาจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในความเสี่ยงต่างๆตัวเลือกที่เหลือทั้ง2ตัวคือข้อ B กับข้อ C อาจารย์อยากให้เราดูที่รากศัพท์ adventure adventure หมายถึงการผจญภัยเราเติม er เข้าไปก็กลายเป็น adventurers หมายถึงนักผจญภัยก็จะเอาคำนี้ไปรวมกับคำใบ้ที่อาจารย์ให้ก่อนหน้านี้แสดงว่านักผจญภัยเขาชอบความท้าทายชอบความเสี่ยงเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นรอดพ้นจากอันตรายข้อ C จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะส่วนข้อ B ทำไมไม่ถูก language learners หมายถึงคนเรียนภาษา Number 1. Adventurers love traveling to different places and challenging themselves. When they are in danger, they need to take risks and make immediate decisions in order to escape harm. Number 2. I feel happy and proud because I was able to climb all the way to the top of that mountain. It was quite a or an blank. A Achievement. B Photography. C Education. D Decision. ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบในข้อนี้ให้ไปดูคีย์เวิร์ดคำว่า proud คือความภูมิใจเพราะว่าได้ปีนไปจนถึงยอดเขา Climb all the way to the top. การหาคำตอบในช่องว่างในข้อนี้เราก็จะต้องมาดูว่าความภูมิใจที่เราปีนไปถึงยอดเขานี้จะเรียกว่าอะไรค่ะข้อดี decision มันคือการตัดสินใจมันไม่ใช่เนาะ education แปลว่าการศึกษาซึ่งไม่เกี่ยวกับโจทย์ในข้อนี้ photography คือการถ่ายภาพซึ่งการถ่ายภาพก็ไม่ต้องอาศัยความภูมิใจคำตอบที่ถูกต้องคือ Achievement. ซึ่งหมายถึงความสำเร็จเมื่อเราปีนไปถึงยอดเขาเราเกิดความภูมิใจสิ่งนั้นเรียกว่าความสำเร็จ Number 2. I feel happy and proud because I was able to climb all the way to the top of that mountain. It was quite an achievement. Number 3. We are very sorry for our mistake with your order. We will send you a new parcel and would like to blank for our error. A Request. B Assist. C Provide. D Apologize. พวกเรารู้สึกเสียใจสำหรับความผิดพลาดในครั้งนี้ Sorry for our mistake. Parcel. กล่องพัสดุที่เห็นในรูปภาพเลยนะคะ จากโจทย์เราสามารถเดาได้ว่าเมื่อมีความผิดพลาดในการจัดส่งสินค้าหรือตัวผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาพวกเราจึงอยากจะทำอะไรเอ่ยสำหรับความผิดพลาดในครั้งนี้
ให้ผู้เรียนลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าผู้ส่งสินค้าเขาส่งสินค้าผิดพลาดพวกเขาจะทำอะไรกับความผิดพลาดของเขาถ้าพวกเราทำอะไรผิดเราก็จะต้องขอโทษถูกต้องไหมคะในภาษาอังกฤษคำว่าขอโทษคือคำว่า apologize ถึงแม้ว่าเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็มาลองดูคำศัพท์เพิ่มเติมกันนิดหน่อยนะคะ request, เรียกร้อง assist, ช่วยเหลือ provide. ให้ Number 3. We are very sorry for our mistake with your order. We will send you a new parcel and would like to apologize for our error. Number 4. During a busy time, you may not be served as fast as you desire. Learn to be blank and wait for your turn. A Patient, B experienced, C impatient, D ambitious. During a busy time. ให้นึกถึงเวลาที่ทุกคนพร้อมใจกันออกไปซื้อของตอนสิ้นเดือนเวลาเราจะไปจ่ายเงินแถวก็จะยาวมากๆหรือว่าตอนไปทานอาหารกลางวันในร้านดังๆเราก็ต้องรอรับบัตรคิวเพราะคนเยอะมากดังนั้นในการให้บริการก็อาจจะไม่ได้เร็วดั่งใจนึก Desire, เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะนั่นคือคำตอบที่เราจะต้องหาไปด้วยกันแล้วก็ต้องรอจนกว่าจะถึงคิวของคุณ wait for your turn. ตัดข้อที่ไม่ใช่ออกก่อนเลยนะคะข้อไหนเอ่ย ambitious หมายถึงความใฝ่ฝันข้อต่อไปเราไม่ต้องใช้ประสบการณ์ในการรอ Experienced, ข้อ A กับข้อ C มีรากศัพท์เหมือนกันคือคำว่า patient แปลว่าความอดทนอาจารย์อธิบายมาถึงตอนนี้แล้วสามารถคาดเดาคำตอบได้เลยนะคะว่า patient คือคำตอบที่เรากำลังตามหาข้อ C เราจะเห็น prefix คำว่า im ถ้าพวกเราเจอคำเหล่านี้อยู่ข้างหน้าแสดงว่าคำนั้นจะมีความหมายตรงกันข้ามอย่างเช่นคำว่า patient แปลว่าอดทนถ้าใส่ im เข้าไปก็กลายเป็นไม่อดทนค่ะ Number 4. During a busy time, you may not be served as fast as you desire. Learn to be patient and wait for your turn. Number 5. I purchased this item because it's made from blank, which can't get burned easily and is very flexible. A Glass, B cardboard, C wood, D leather. Purchased, แปลว่าซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้คำนี้ในเชิงธุรกิจเราก็สามารถแทนที่คำนี้ด้วยคำว่า buy ค่ะ item, หมายถึงสิ่งของ it's made from หมายถึงว่าสิ่งของเนี้ยทำมาจากอะไรมาดูคีย์เวิร์ดนะคะสิ่งนี้ไม่ติดไฟง่าย can't get burned easily. ก่อนจะดูคีย์เวิร์ดตัวต่อไปเราสามารถตัดคำตอบที่ไม่ถูกต้องออกได้เลยข้อ B cardboard หมายถึงกระดาษสิ่งเนี้ยติดไฟได้ง่ายตัวต่อไปเดาได้ไหมคะ wood หมายถึงไม้ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยต่อไปมาดูคุณสมบัติของสิ่งนี้นะคะทำอะไรได้อีก Very flexible. มีความยืดหยุ่นสูงมากเราสามารถตัดข้อ A Glass, แปลว่าแก้วเพราะว่าแก้วไม่มีความยืดหยุ่นเมื่อกระทบอะไรแรงๆมันก็จะแตกได้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D leather, ในที่นี้คือหนังสัตว์แสดงว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งของในโจทย์ข้อนี้ทำมาจากหนังสัตว์สามารถดูได้ในรูปภาพเลยค่ะสรุปนะคะถ้าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหนังสัตว์แท้จะติดไฟยากแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ Number 5. I purchased this item because it's made from leather, which can't get burned easily and is very flexible. Number 6. There is too much waste in this bin. Could someone please throw out the blank? A Recycling, B rubbish, C environment, D managing, waste. คือสิ่งที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วตามในรูปภาพเลยค่ะเมื่อสิ่งนั้นใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องนำไปทิ้ง Throw out, ลองมาดูที่ตัวเลือกนะคะว่าสิ่งไหนหมดประโยชน์แล้วเราจะต้องนำไปทิ้ง
Environment. หมายถึงสิ่งแวดล้อมซึ่งอยู่รอบๆตัวเราไม่สามารถนำไปทิ้งได้ Managing. หมายถึงการจัดการ ข้อ A กับข้อ B recycling กับ rubbish สองคำนี้เราจะพบในบทความเกี่ยวกับเรื่องขยะทั้งคู่เลยนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าสิ่งไหนกันนะที่เราต้องนำไปทิ้ง recycling หมายถึงการนำกลับมาใช้ใหม่ ส่วนคำว่า Rubbish. หมายถึงขยะ Number 6. There is too much waste in this bin. Could someone please throw out the rubbish? Number 7. This is our first massive project ever. We need to blank in every step to make sure that there is no error at any point. A Take a break. B Take a walk. C Take a taxi. D Take care. นี่เป็นโครงการใหญ่โครงการแรกที่มีความสำคัญมาก Massive project. พวกเราจึงต้องทำอะไรนะในทุกๆขั้นตอน Every step. เพื่อที่จะได้มีความมั่นใจว่าโครงการนี้สมบูรณ์แบบไม่มีข้อบกพร่องตรงไหนเลย No error. ข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนในการทำโปรเจกต์นี้ให้สมบูรณ์ก็คือข้อ C Take a taxi. ไปโดยรถแท็กซี่ Take a walk. คือการเดินเล่น ถ้าเรามีงานที่สำคัญเราจะไม่ออกไปเดินเล่นแน่นอนถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อ A กับข้อ D ข้อไหนที่ถูกต้องในเมื่อมีงานสำคัญใหญ่ๆเราจะต้องมีความละเอียดรอบคอบ นั่นคือคำว่า Take care. แล้วทำไมในข้อ A คำว่า take a break ไม่ใช่ ข้อ A หมายถึงการหยุดพัก ถ้าเรามีโครงการใหญ่กำลังรอเราอยู่เราก็จะไม่พัก ไม่อย่างนั้นแล้วโครงการเราก็จะไม่เสร็จนะคะ Number 7. This is our first massive project ever. We need to take care in every step to make sure there is no error at any point. Number 8. Nowadays, if you would like to get hired by an international company, a very high English proficiency test score is blank. A Delighted, B clarified, C required, D delivered. ในปัจจุบันนี้ nowadays ถ้าคุณอยากจะได้รับการจ้างงาน Get hired. จากบริษัทต่างประเทศ บริษัทเหล่านี้เขาก็จะทำอะไรนะกับคะแนนภาษาอังกฤษที่สูงข้อ A Delighted, แปลว่ามีความสุข delivered, คือการส่งต่อ ซึ่งถ้าเป็นคะแนนของเรา บริษัทก็จะไม่สามารถส่งต่อ แต่เขาจะทำอะไรกับคะแนนสูงๆของเรา clarified, ทำให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งทำไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องคือ required. หมายถึงต้องการ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำงานกับบริษัทต่างประเทศ แน่นอนเลยว่าบริษัทเหล่านั้นเขาต้องการคนที่มีคะแนนภาษาอังกฤษสูง Number 8. Nowadays, if you would like to get hired by an international company, a very high English proficiency test score is required. Number 9. At a wedding, lots of old friends who haven't met each other for a long time will use this chance to blank. A Get back. B Get together. C Get ready. D Get engaged. ลองคิดภาพตามถึงงานแต่งงาน เพื่อนส่วนใหญ่ที่เราไม่ได้พบเจอกันมาตั้งนานแล้ว เราก็จะใช้โอกาสนี้ในการทำอะไรเอ่ย เริ่มที่ข้อดี Get engaged. ใช้โอกาสนี้ในการมั่นกัน Get ready. เตรียมความพร้อม โอกาสที่มีความใกล้เคียงกันในการตอบของข้อนี้ก็คือข้อ A กับข้อ B get back หมายถึงการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นการกลับบ้าน อาจจะเป็นการกลับไปเที่ยวที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ากลับไปทำงานใหม่คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ Get together. ในที่นี้หมายถึงการรวมตัวกันกับหมู่พ้องเพื่อนค่ะ Number 9. At a wedding, lots of old friends who haven't met each other for a long time will use this chance to get together. Number 10. Due to the pandemic, people don't do many activities outside. Everything looks sad or blank.
Most businesses are closed. The roads are nearly empty, and socializing seems unrecognizable. A Miserable, B dull, C enormous, D disgusting. โจทย์ข้อนี้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ดีเลยนะคะ Due to the pandemic เพราะว่าการระบาดของโรคทำให้ประชาชนไม่ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน Everything looks sad. ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราก็แลดูเศร้า Businesses are closed. ธุรกิจส่วนใหญ่ต้องปิดตัวลง Empty. ถนนก็ดูโล่ง Socializing seems unrecognizable. จึงไม่เห็นการพบปะสังสรรค์ของผู้คนเหมือนที่ผ่านมา ถ้าคำว่า Socializing seems unrecognizable. เป็นคำศัพท์ที่ยากเกินไป เราก็สามารถเขียนได้ในอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความหมายเหมือนกัน ในข้อความสีเขียวด้านล่างค่ะ People don't hang out together in public places like they used to. เรามาตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกก่อนเลยนะคะ ข้อ C Enormous. แปลว่า ใหญ่โต Disgusting. แปลว่าขยะแขยง ข้อ A กับข้อ B มีความหมายใกล้เคียงกัน miserable แปลว่าเศร้า dull แปลว่าน่าเบื่อ ทีนี้มาดูว่าเราจะเลือกตอบข้อไหนดี ให้ไปดูที่คำว่า or ในโจทย์ค่ะ ถ้าข้างหน้าคำว่า or เป็นคำศัพท์ ดังนั้นคำศัพท์ข้างหลังของ or ก็จะต้องมีความหมายเหมือนกับคำข้างหน้า คำที่ใกล้เคียงที่สุดคือคำว่า miserable แปลว่าเศร้าค่ะ Number 10. Due to the pandemic, people don't do many activities outside. Everything looks sad or miserable. Most businesses are closed. The roads are nearly empty, and socializing seems unrecognizable. Thanks for learning with us at Eastland English. Please like, comment, and subscribe. แล้วกลับมาเรียนกันใหม่กับ Eastland English นะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ใส่คอมเมนต์ให้อาจารย์ทราบ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชุดข้อสอบใหม่ๆ อย่าลืมกดกริ่งติดตามนะคะ See you next time. แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Sawadee krap. Bye